นี้มูลค่าบริษัท AI ในโลกคือแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มหึมามากจ้าที่แบบนำโดย Nvidia Microsoft Meta Alphabet อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมกัน63บริษัทเกี่ยวกับ AI ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะทรายทำ spreadsheet อันนี้ออกมานะแล้วบวกมาให้แล้วค่ะปรื๊ดออกมามันได้มูลค่าเท่ากับ 18.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเอาจริงๆจุดเริ่มต้นของแบบแชทบอท AI อะไรอย่างเงี้ยนะเขาเคยคิดกันว่าจะทำเพื่อมนุษยชาติจะทำไปทำมาเงินมันเยอะขนาดนี้มันไม่เพื่อมนุษยชาติแล้วนี่คือทำเพื่อการค้ากำไรเงินและอำนาจแบบชัดเจนมากค่ะแล้วที่ใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพราะว่าตัวใจเองก็รู้แหละว่าคำว่าพาณิชย์เกี่ยวกับ AI เนี่ยมันมีเส้นแบ่งที่แบบเจือจางสุดๆเลยระหว่างคำว่าการค้ากับจริยธรรมมองเห็นและตัดกันได้ยากมากแต่ทั้งที่รู้แบบเนี้ยเราก็จะต้องไปกับมันก็ต้องไปกับ AI ยังไงเราก็ต้องใช้ถ้าเราไม่ใช้ก็กลายเป็นว่าเราที่ตกเทรนด์เราที่ไม่ทันคนอื่นเราที่จะโดนทิ้งไว้ข้างหลังกลายเป็นเหยื่อใช่ปะและในเมื่อเราจะต้องไปกับมันให้ได้วันนี้ไซก็เลยอยากจะลองมาขุดลงไปหน่อยซะว่าไอจุดเริ่มต้นอะในยุคเริ่มแรกของ AI เริ่มกันมายังไงโตกันมายังไงอะแล้วเราจะไปกันยังไงอะวันนี้ไซก็เลยจะเล่าประวัติของ Open AI เพราะเรื่องเนี้ยแซ่บสนับสนุนข้อมูลจุดเริ่มต้นของ Open AI แบบแซ่บๆที่ช่องทราย Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้นะคะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันแบบชิวๆเลยก็คือกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันไหนใช้ AI แล้วแบบมีใครแบบคบ AI เป็นเพื่อนกันแล้วบ้างเล่าให้ฟังหน่อยและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด Subscribe กันไว้ให้ด้วยนะเผื่อว่าเวลาลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันง่ายและอย่าลืมกดติดตามช่องทราย Happy Monster กันด้วยนะล่าสุดคือทรายไปเล่นเซิร์ฟมาOpen AI เนี่ยคือวันนี้จัดว่ายิ่งใหญ่มากนะถึงแม้ว่า Open AI จะนับว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของบริษัท Microsoft ก็ตามแต่เฉพาะ Open AI เลยเนี่ยถูกประเมินมูลค่าว่ามีมูลค่ามากถึง 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะว่าเขาสามารถที่จะทำเงินได้อยู่ที่ปีละ 12,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็นั่นแหละใช้ตกเดือนละประมาณ1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะเขามีพนักงานทั้งหมด 3,000 คนนะคะแล้วก็มีตัวเลขผู้ใช้งานเนี่ย user ของ ChatGPT อยู่ที่ราว700 ล้านคนแล้วก็กำลังระดมทุนเพิ่มด้วยอีก 8,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มีข่าวมานะคะว่า SoftBank ของมาซาโยชิซังจำได้ไหมมาซาโยชิซังแปะลิงก์เอาไว้ให้เลยคือนักลงทุนสุดบ้าระห่ำคนนี้นะคะเขามีข่าวว่ากำลังจะขนเงินมาลงที่ Open AI ค่ะซึ่งพูดถึงคุณพี่มาซาโยชิซังเนี่ยนะเขาลูกบ้ามาเต็มอยู่แล้วเขาเคยบอกว่าเขาจะเอาเงิน100,000 ล้านมาลงในอุตสาหกรรม AI ของสหรัฐอเมริกาค่ะพอโดนัลด์ทรัมป์ทราบก็แบบ100,000 ล้านใช่ไหมก็ดีแหละแต่ทำไมไม่ลง200,000 ล้านน่ะโดนัลด์ทรัมป์ถามมาซาโยชิซังได้ยินดังนั้นแล้วก็มองบนนิดหน่อยหายไปแป๊บหนึ่งกลับมาอีกทีค่ะไซเห็นมาซาโยชิซังกับโดนัลด์ทรัมป์มาคุยกันอยู่ที่สเตเดียมของประธานาธิบดีแล้วนะมาซาโยชิซังบอกว่า200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรอไม่เอามาลงหรอกเอาไป500,000 ล้านเลยแล้วกันมิน่าถึงคุยกันบนโพเดียมประธานาธิบดีเงินไหลเข้าอุตสาหกรรม AI ขนาดนี้ก็คิดดูแล้วกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนมาเรากลับมาที่จุดเริ่มต้นของ Open AI กันดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นจุดที่จะทำให้เราได้รู้ถึงอดีตปัจจุบันและอนาคตของ Artificial Intelligence ดีขึ้นเราก็ต้องเริ่มจากแซม อัลแมนครับ CEO คนปัจจุบันของ Open AI ที่มีบทบาทอย่างมากเลยนะคะซึ่งแซม อัลแมนเนี่ยแต่ก่อนเขาก็เป็นเด็กนักเรียนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะเรียนอยู่ภาควิทยาการคอมพิวเตอร์ที่สแตนฟอร์ดนะคะแต่ว่าเขาลาออกมาทำงานค่ะตอนนั้นเนี่ยแซม อัลแมนก็คือมาทำแอปพลิเคชันอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการหาโลเคชันนี่แหละแต่ว่าตอนนั้นแอปของแซม อัลแมนดันมันออกมาก่อนที่จะมี iPhone อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แอปพลิเคชันของเขาไม่ป๊อปปูล่าเท่าที่ควรค่ะจากนั้นในปี 2005 แซม อัลแมนก็ไปเข้าค่าย Y Combinator นะคะ Y Combinator รุ่นแรกเลยมันก็คือ Startup Bootcamp อะไรอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอล เกรแฮมเป็นพี่เลี้ยงของแซม อัลแมนนะคะแล้วพอเขาก็สังเกตเห็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งของแซมที่มันพิเศษมากๆซึ่งพอบอกว่าแซมมีพรสวรรค์ตรงที่ว่าไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนนะแซมจะได้ไปอยู่ในจุดที่มีอำนาจ
สูงสุดและแล้วแซม อัลแมนก็ได้กลายเป็นประธานของ Y Combinator ในอายุ30ค่ะก็เลยทำให้เขากลายเป็น Startup Accelerator ที่มีชื่อเสียงมากๆคนหนึ่งนะคะแล้วเขาก็เลยสามารถสร้างความสัมพันธ์กับ Entrepreneur ที่มีอิทธิพลใน Silicon Valley เอาไว้ได้เยอะเลยค่ะตัดบทจากแซม อัลแมนแป๊บซึ่งถ้าจะเล่าถึงจุดเริ่มต้นของ OpenAI ก็ต้องเล่าถึงคนนี้อีกคนหนึ่งเลยนะคะอีลอน มัสก์ซึ่งในปี 2015 เนี่ยอีลอน มัสก์เขามีความกังวลเรื่อง AI นะอีลอน มัสก์เนี่ยเขาเป็นตัวตั้งตัวตีกระบอกเสียงเลยนะคะบอกว่า AI เนี่ยนะคือภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของมนุษยชาติซึ่งอีลอน มัสก์เนี่ยเขาเคยบอกว่าเนี่ยผมพยายามพูดมาตลอดเลยให้มันแบบชะลอหน่อยเรื่อง AI นะออกกฎหมายมารองรับให้ได้ก่อนอย่าเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยพูดมาเป็น10 ปีก็ไม่มีประโยชน์ส่วนผู้นำด้าน AI ตัวจริงในปีนั้นคือ 2015 นะคือ Google ค่ะแล้ว CEO ของ Google วันนั้นก็คือ Larry Page อีลอน มัสก์แน่นอนเขาก็เลยเข้าไปคุยกับ Larry Page นะคะซึ่ง Larry Page เขาก็คือแบบไม่ได้กังวลอะไรเลยอีลอน มัสก์ก็เลยถามคำถาม Larry Page ไปนะคะว่าทำไมคุณถึงมั่นใจขนาดนั้นนะว่ามันจะไม่มากวาดล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์หรอ Larry Page ก็เลยตอบอีลอน มัสก์ไปแบบประมาณว่ายูคิดมากพอคุยอะไรกันใดๆไปเสร็จเรียบร้อยนะคะอีลอน มัสก์เขาก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ย Google ทำงี้ได้ไงทั้งที่ Google แบบเป็นคนที่แบบผูกขาดตลาด AI วันนั้นเลยเนี่ยแต่กลับไม่มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับความปลอดภัยเกี่ยวกับ AI ที่มันจะเกิดขึ้นเลยเหรอแล้วคือในความเป็นอีลอน มัสก์อะทุกครั้งที่อีลอน มัสก์หงุดหงิดมันจะไม่ได้แบบหงุดหงิดอยู่คนเดียวแล้วก็จางหายไปอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่พี่อีลอนเลยพออีลอน มัสก์หงุดหงิดปุ๊บเขาก็เลยแบบเกิดความคิดขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยถ้างั้นเอางี้เราต้องลดบทบาทลดอำนาจ Google ลงดีไหมทีนี้ก็เริ่มแบบถ้างั้นเริ่มต้นไงดีอะมองซ้ายมองขวาแซม อัลแมนดูเป็นตัวเลือกที่ดีเดี๋ยวจะไปจับมือกับคนนี้แล้วไปด้วยกันและแล้วนะคะในปี 2015 เนี่ยมันก็เกิดวงสนทนาที่แบบโอ้เป็นที่น่าตื่นเต้นของโลกใบนี้นะคะก็คือคนที่มีอิทธิพล10 คนในโลกเทคโนโลยีมาทานอาหารค่ำด้วยกันค่ะในจำนวนนั้นก็มีอีลอน มัสก์ด้วยมีแซม อัลแมนด้วยนะคะแล้วก็มีเกรก บล็อกแมนนะคะที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้ Stripe เนี่ยเติบโตแล้วก็มีอิเลีย สตักเกเวอร์ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในนักวิจัย AI ที่แบบโอเคมีคนเคารพมากที่สุดแล้วบทสนทนาหลักในวงนั้นคืนนั้นก็คือเราจะทำยังไงกันดีอะที่เราจะแบบลดอำนาจของ Google กันได้อีลอน มัสก์นะคะคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีก็พูดเลยว่าผมเสนอเงินลงทุน $1,000 ล้านสหรัฐให้กับโครงการนี้ครับวงสนทนาเนี้ยเขาตั้งใจที่จะแบบสร้าง AI ขึ้นมาเพื่อความดีของโลกสวยอะความดีของโลกยังไงเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรแบบเปิดเผยเต็มที่อะไรเงี้ยให้มันไม่เหมือน Google น่ะ Google ที่แบบเอาแต่จะตั้งกำไรเราจะไม่เอาแบบนั้นงั้นเราตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ Open AI ไหม Open AI ที่มันหมายถึง Open Source อะแบบที่มันแปลว่าแบ่งให้ทุกคนใช้อะคือใครๆก็เข้าถึงมาใช้กันได้ฟรีๆเลยอย่างเงี้ยดีไหมเพราะเขาตั้งใจว่าเขาจะทำเพื่อมนุษยชาติทำแบบแบ่งกันใช้ฟรีๆไปเลยเราจะไม่สร้างผลกำไรจากนรกแล้วน้องเปลี่ยนไปกันตอนไหนอะคะทีนี้มาปี 2015 นะคะก็เริ่มต้นทำงานกันค่ะซึ่ง OpenAI นะก็เริ่มต้นเปิดขึ้นมาแบบรวยสุดๆเลยค่ะเพราะว่ามีเงินที่จะรอลงทุนแล้วตั้ง $1,000 ล้านสหรัฐใช่ไหมคะเงินมาเต็มแต่ที่ยังไม่มาคือยังไม่มีแผนงานค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะแบบคนที่ทำงานใน OpenAI นะเขาก็นั่งทำงานกันแบบบนโต๊ะบนเตียงบนระเบียงบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบขอโทษนะคนที่นั่งทำงานกันอย่างระเกะระกะของ OpenAI เนี่ยนะเขาคือ AI Researcher นักวิจัย AI ระดับตัวท็อปของประเทศค่ะเงินเยอะจ้างใครก็ได้แต่ไอที่ไปจ้างตัวท็อป AI ระดับประเทศมาเอาเขามาทำอะไรเอามาสร้างหุ่นยนต์พ่อบ้านหรือไม่ก็เอามาสร้างบอทเล่นเกมก็คือว่าง่ายๆแหละว่า OpenAI เริ่มต้นขึ้นมาแบบมีตังค์แต่ปราศจากกลยุทธ์แล้วก็ปราศจากแผนงานด้วยค่ะ
ซึ่งในปี 2015 ไม่ว่าจะเป็นทั้งแซม อัลต์แมนแล้วก็อีลอน มัสก์สิ่งที่เขาแบบมักจะพูดออกสื่อกันบ่อยๆเลยก็คือหัวข้อว่า AI เนี่ยจะมาช่วยเหลือมนุษยชาติหรือจะมากวาดล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่หัวข้อที่ปังขนาดเนี้ยเอาจริงตอนนั้นไม่ได้มีใครสนใจเลยนะเพราะทุกคนก็ยังเข้าใจว่าแบบAI มันก็เป็นแค่บอทเล่นเกมแล้ววะเวลาจะสั่งมันทำอะไรอ่ะมันต้องใส่คำสั่งลงไปแบบชัดเจนมากๆใส่เลเบลลงไปชัดเจนมากๆมันถึงจะทำได้ทีละอย่างทีละอย่างมันไม่ได้สามารถที่แบบคิดเองหรือว่าทำอะไรแบบซับซ้อนได้อ่ะมันก็เลยแบบอะไรนะล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เหรอมันก็เลยทำให้นักลงทุนที่แบบลงทุนใน AI แบบต่างๆเนี่ยนะคะเริ่มแบบไม่ลงละเงินทุนมันก็เลยเริ่มล่อยหล่อไปค่ะแต่แล้วในปี 2017 ค่ะ Google ก็ได้ออกงานวิจัยมาตัวหนึ่งนะคะซึ่งมันแบบมันปังมันชื่อว่า Attention is all you need และพวกเขาก็ได้เสนอสถาปัตยกรรม AI ขึ้นมานะคะแบบใหม่ที่เรียกว่า Transformerซึ่ง Transformer มันคือสถาปัตยกรรม AI ที่สามารถรับข้อมูลแบบยุ่งเหยิงแบบสุ่มแบบที่ไม่ต้องมีป้ายกำกับเป็นแบบเป็นอย่างๆได้นะแล้วสามารถสอนตัวเองได้แล้วมันก็ใช้ได้ดีแบบน่าประหลาดเลยแต่ทั้งที่แบบออกผลงานวิจัยเลิศมาขนาดนี้วันนั้น Google ก้าวพลาดก้าวใหญ่ไป1ก้าวค่ะก็คือการที่ไม่ได้ปล่อยเจ้าตัว Transformer Chatbot ออกมาเป็นสาธารณะมันก็เลยทำให้ OpenAI นะคะเข้ามาเลยใช้ประโยชน์จากงานวิจัยของ Google เนี่ยแหละเพราะว่าทันทีที่อิลียาเนี่ยอ่านบทวิจัย Transformer นะคะเขาเห็นถึงคุณค่าแล้วก็ศักยภาพของมันทันทีค่ะผลที่ตามมาก็คือ OpenAI กลายเป็นหนึ่งในบริษัทแรกๆเลยนะคะที่เริ่มทดลองเทคโนโลยีเจ้า Transformer เนี่ยอย่างจริงจังและนั่นก็เลยทำให้เป็นที่มาของตัวย่อที่แบบใจว่ามันแทงใจ Google มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะเพราะ GPT มันย่อมาจาก Generative Pre-trained Transformer เจ็บไหมGoogleจากนั้น OpenAI ก็คือเทรนเจ้า GPT ด้วยข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตทำให้มีปัญหาที่ตามมานะคะก็คือแบบเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะแล้วถ้าถามว่าแล้วตอนนั้นOpenAI มีแบบขอลิขสิทธิ์ซื้อลิขสิทธิ์ไหมตอบสั้นๆเลยนะไม่มีกว่าจะมามีก็คือตอน GPT 2 ละซึ่งก็เลยต้องใช้เงินมากขึ้นในการซื้อลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอ OpenAI เริ่มต้องใช้เงินมากขึ้นในการแบบซื้อลิขสิทธิ์ใดๆมันก็ดันมาพอเหมาะพอเจาะพอดีกับอะไรรู้ป่ะมันดันมาพอดีกับจังหวะเดียวกันเลยที่ OpenAI บอกว่า GPT 2 ที่เทรนแล้วเนี่ยนะมันอันตรายเกินกว่าที่จะเปิดให้ใช้แบบสาธารณะมันต้องเก็บเดี๋ยวคนเอาไปใช้ผิดอ้าวไหนบอกจะทำเพื่อมนุษยชาติจะแบ่งกันใช้ฟรีๆไงปีถัดไป 2018 เนี่ยเราจะเริ่มพูดถึงความขัดแย้งภายในของ OpenAI กันบ้างแล้วนะต้องพูดถึงอีลอน มัสก์ก่อนเพราะว่าอีลอน มัสก์เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมก่อตั้ง OpenAI ขึ้นมาใช่ป่ะตอนนั้นปี 2018 อีลอน มัสก์เขาก็มีไอเดียว่าแบบเขาอยากจะขึ้นมาเป็น CEO ของ OpenAI แล้วเขาก็เคยเสนอนะว่าให้ OpenAI มาเป็นส่วนหนึ่งของ Tesla ไปเลยแต่ว่าคณะกรรมการของ OpenAI ปฏิเสธอีลอน มัสก์เขาก็เลยแบบทำไมยังไงนะก็ไม่ได้พอใจแหละก็เลยลาออกค่ะออกไปพร้อมๆกับเงินทุน $1,000 ล้านสหรัฐที่อีลอน มัสก์เคยบอกว่าจะร่วมลงทุนใน OpenAI ค่ะตอนนั้นบอกว่าจะให้ $1,000 ล้านใช่ป่ะแต่ว่ามาจนถึงปี 2018จ่ายไปจริงๆแค่หลัก100 ล้านสหรัฐมันก็เลยทำให้พออีลอน มัสก์ออกไปนะคะเกิดเป็นปัญหาเงินทุนใน OpenAI เลยค่ะตรงจุดนี้แหละที่ทำให้ OpenAI เขาจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเองจากองค์กรไม่แสวงหากำไรไปเป็นองค์กรที่แสวงหากำไรค่ะด้วยเหตุผลเขามันก็ไม่ได้ดูแย่เกินไปเพราะเหตุผลของเขาก็คือเพื่อความอยู่รอดขององค์กรของบริษัทซึ่งตอนนั้นเอาจริงๆหลายคนรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของ OpenAI มันเป็นการทรยศต่อทุกอย่างที่แบบพูดไว้ที่ทำเพื่อก่อตั้ง OpenAI ขึ้นมาแล้วหลังจากนั้น OpenAI ก็ไปได้เงินทุนจาก Microsoft ได้มา $1,000 ล้านสหรัฐทีนี้แหละแหมที่เคยพูดเอาไว้นะว่าเราจะทำไม่ให้เหมือน Google เราจะไม่เอากำไรแบบที่ Google ทำแต่สุดท้าย OpenAI ก็มารวมกับ Microsoft มันก็เลยกลายเป็นพาณิชย์เต็มตัวนั่นแหละแหม OpenAI นะ
บอกว่าจะตั้งขึ้นมาเป็น Open Source จะแบ่งกันใช้ฟรีๆแบบสาธารณะแต่พอถึงวันที่ OpenAI มีผลิตภัณฑ์ที่ทรงอำนาจขึ้นมาจริงๆนอกจากเขาจะไม่ได้แบ่งกันใช้ฟรีๆแบบสาธารณะไม่ได้ Open แล้วยังรับลมคมในยิ่งกว่าเดิมอีก Elon Musk เนี่ยเคยฟ้อง OpenAI ด้วยนะบอกว่ายูเปลี่ยนชื่อเลยยูไม่คู่ควรที่จะใช้คำว่า OpenAI แล้วไปใช้คำว่า Closed AI เลยแต่คงฟ้องขำๆมั้งเพราะว่าดูไม่ได้มีบทบาทไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเพราะว่าวันที่30พฤศจิกายน2022ในที่สุด OpenAI ก็ได้ปล่อยแชทบอทให้สาธารณชนได้ใช้นั่นก็คือ ChatGPT ซึ่งการประชาสัมพันธ์ ChatGPT ก็แบบเรียบง่ายมากๆเลยนะคะก็คือแซม อัลแมนทวีตใน account ของตัวเองว่าวันนี้เราเปิดตัว ChatGPT ลองคุยกับมันได้ที่นี่ซึ่งตอนแรกอะ OpenAI เขาบอกว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมี user มีคนมาใช้อะไรเยอะแยะขนาดนี้นะแต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือภายในระยะเวลาแค่2 เดือนค่ะมีคนมาใช้ ChatGPT มากถึง100 ล้านคนตัวเลขเนี้ยกว่า Facebook จะทำได้คือ4 ปีนะแล้วการมาของ ChatGPT ก็คือสะเทือนตลาดเงินตลาดทุนของโลกมากๆเพราะการมาของ ChatGPT ค่ะมันกระชากเงินทุนเข้ามาสู่ตลาดของ AI อย่างมหาศาลเยอะแล้วก็แรงแล้วก็ไปผลักดันให้บริษัทเกี่ยวกับ AI เนี่ยนะคะปล่อยโมเดลของตัวเองออกมาอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะร่วมแข่งในสนาม AI นี้ค่ะแล้วคือนะ OpenAI คือแบบกำลังไปได้ดีเลยใช่ปะแล้วอยู่จ้าก็ระเบิดลงใส่ CEO ของตัวเองแซม อัลแมนค่ะคือวันที่17พฤศจิกายน2023นะคะอิลิยาเนี่ยเขาส่งเมสเสจไปหาแซมบอกว่ายูเข้าวิดีโอคอลหน่อยโอเคแซมก็เข้าวิดีโอคอลพอเข้าวิดีโอคอลมีตติ้งนี้นะเข้าไปปรากฏเจอคณะกรรมการ OpenAI แบบครบองค์ประชุมเลยจ้าซึ่งคณะกรรมการ OpenAI เนี่ยเขามาเพื่อที่จะมาบอกกับแซมว่า you fired คุณโดนไล่ออกค่ะไล่แซมออกซะอย่างนั้นเลยคือไล่ CEO ตัวเองออกไปเลยนะคะแล้วทันทีที่แซมโดนไล่ออกนะเขาโดนตัดขาดจากระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดของ OpenAI ทันทีค่ะแล้วหลังจากนั้นคณะกรรมการก็คือให้เหตุผลอะไรใดๆไปแหละแต่ปรากฏว่าไงรู้ป่ะพนักงานของ OpenAI เกือบทั้งหมดเลยนะคะออกมาร้องเรียนค่ะออกมาแบบเรียกร้องเลยนะคะว่าไม่ยอมเหตุผลมันดูแบบไม่สมเหตุสมผลเกินไปแล้วพนักงานเนี่ยเขาก็เรียกร้องให้คณะกรรมการนะเอาแซมกลับมาเป็น CEO พร้อมคำขู่ด้วยว่าถ้าไม่เอาแซม อัลแมนกลับมาเป็น CEO แล้วก็พวกเขาจะลาออกกันให้หมดเลยวิกฤตเกิดที่ OpenAIโอกาสมาที่ Microsoft ค่ะ Microsoft เขารู้ข่าวแบบนี้นะคะเขาบอกเลยว่าอ้าวแซมโดนไล่ออกเหรอโอ้โหมานี่เลยมา Microsoft มาแล้วบอกเลยว่าพนักงานคนไหนนะที่ลาออกจาก OpenAI นะ Welcome to Microsoft จ้ามาซบอกพี่นี่ได้เลยข่าวว่า Microsoft จะรับทั้ง CEO คือแซม อัลแมนแล้วก็พนักงานทั้งหมดของ OpenAI มาที่ Microsoft นะคือคณะกรรมการของ OpenAI มันก็แบบไม่ได้ป่ะวะอิลิยาซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ร่วมลงนามขับไล่แซม อัลแมนนะเขาก็เลยแบบว่าโอเคต้องลงนามกันเพื่อเรียกร้องขอให้แซม อัลแมนกลับมาเป็น CEO แล้วแหละก็เลยทำให้วันจันทร์ที่20พฤศจิกายนนะคะคณะกรรมการก็ได้ลงนามค่ะเชิญแซม อัลแมนนะคะกลับมาเป็น CEO ของ OpenAI ค่ะและวันต่อมาค่ะวันอังคารที่21พฤศจิกายน2023ค่ะพอแซม อัลแมนได้กลับมาสู่ตำแหน่ง CEO ของ OpenAI แล้วสิ่งแรกที่เขาทำก็คือลงนามเหมือนกันค่ะลงนามขับไล่คณะกรรมการ OpenAI ทั้งเซตที่ไล่เขาออกจากบริษัทเชิญออกไปเลยจ้าแล้วคืนนั้นนะคะ OpenAI ก็คือแบบจัดปาร์ตี้ใหญ่ค่ะทั้งคืนเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในเวลาแค่5 วันนะคะ5 วันสุดหันษาของ OpenAI ค่ะนั่นแหละเรื่องราวของ OpenAI ตั้งแต่เริ่มมาจนถึงตอนนี้นะคะซึ่งตอนนี้ OpenAI ก็ได้ออก ChatGPT 5 มาให้เราได้คุยเล่นได้ให้มันช่วยงานให้มันทำนู่นนี่ให้แบบออกมาบางคนตีบางคนทะเลาะกับมันได้ด้วยอย่างไซน์เวลาทำรีเสิร์ชอะไรเงี้ยบางทีก็จะต้องบอกมันว่า
ฉันบอกแล้วว่าเธอดูวันที่ด้วยไม่ใช่แบบบางทีทรายถามเรื่องหุ้นไปอย่างเงี้ยมันไปเอาคำตอบของเมื่อปีที่แล้วมาให้แล้วก็จะแบบโอเคมีการถกเถียงกันแต่น้องก็คือเรียนรู้เร็วดุแล้วจำแล้วทำใหม่ดีกว่าเดิมโอเคฟังดูตลกฟังดูไซไฟแต่สำหรับบางเคสเนี่ยไม่ตลกนะคะเพราะมันมีเคสที่เสียชีวิตเพราะการคุยกับ AI chatbot แล้วจริงๆหลายเคสด้วยเพราะอะไรอ่ะเพราะ AI มันฉลาดขึ้นเพราะ AI มันดูเนียนขึ้นเพราะ AI มันดูเหมือนมันจะอบอุ่นมากขึ้นเหมือนมันจะใกล้เคียงคำว่าความรักมากขึ้นเหมือนมันจะเติมเต็มเราเหมือนมันจะเข้าใจเราได้มากขึ้นใช่ปะเพราะตอนเนี้ยบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ AI อ่ะนอกจากมันจะไม่มีใครทำเพื่อมนุษยชาติแล้วก็ไม่มีใครทำมาแบ่งเราใช้ฟรีๆแล้วอ่ะเขายังค่อนข้างชัดเจนนะว่าเขาเล่นกับหัวใจความรู้สึกที่บกพร่องของเราเอาไปทำเป็นกำไรอยากดูแบบเจาะลึกเกี่ยวกับตอนนี้แบบว่ามันดาร์กแค่ไหนกด Subscribe เอาไว้สิเพราะว่าช่อง Sci Money Monster EP ที่ชื่อว่า AI Chatbot เหงาเท่ากับเงิน is coming soon ค่ะ